ทำปองมึงเอาชนะกูไม่ได้มึงเลยใช้นิทากูรับหลังใช่ไหมฮะจ้าอิจฉาฉันพอฉันรู้ความลับมันรู้มันอยากได้พ่อครูเป็นผัวฉันตัวสั่นพอมันรู้เรื่องฉันกับพ่อครูมันเลยเอาไปพูดนะก็มันเป็นเรื่องจริงอ่ะเอ็งยังไม่พอใจทำไมทุกคนเขารู้กันหมดแล้วอ่ะเอ็งก็แต่งงานกับข้าซะเลิกเป็นนางลำมาช่วยข้าดูแลคณะทีนี้เอ็งก็เหนือกว่านางขับปองนะฉันไม่ได้อยากเป็นแค่เมียหัวหน้าคณะนะนี่คำพูดมันทำลายความฝันฉันน่ะนี่เองไม่รักฉันจริงเลยฉันไม่ได้รักพ่อครูมากพอจะยอมแต่เป็นเมียหรอกนะพ่อครูพ่อครูใจเย็นๆก่อนนะฉันว่าอีฟองฉันอะมันคงเสียใจที่นางมันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวฉันจะคุยให้พ่อครูใจเย็นๆก่อนนะพ่อนะนะขอบใจนะแม่ครูกำลังแก้ปัญหาแบบนี้ถึงได้แผลกลับมาไงที่หลังอะนะหัดใช้สมองแล้วก็มีสติให้มันเยอะๆหน่อยก็ใครจะไปทนไหวแล้วพี่อีคำปองมันจ้องจะเล่นงานฉันตลอดเวลาอยู่แล้วนี่คอยดูนะถ้าฉันเป็นแผลเป็นขึ้นมาฉันจะไปเอาคืนมันฟองจันเอ้ยเรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะวะอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดเรื่องมันจะไม่จบไม่จบไม่ได้ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้นสิพี่ต้องให้เห็นลงศพก่อนใช่ไหมถึงจะได้หลั่งน้ำตาฮะใช่และโลงศพนะก็ต้องเป็นโลงศพของมันและน้ำตาที่หลังก็จะเป็นน้ำตาแห่งความดีใจที่มันจะตายตายให้พ้นหูพ้นตาฉันไปสักทีอ่ะโอ้ยสอนยากสอนเย็นนักไว้เจอกับตัวแล้วจะรู้สึกเฮ้ยฟองจันเอ้ยพี่ฉันกลัวฉันกลัวจะไม่ได้เป็นตัวเอกเผลอๆฉันอาจต้องเลิกเป็นนางรำเลยด้วยซ้ำอ่ะพี่ไม่เป็นก็ไม่เห็นเป็นไรเอ็งก็แต่งงานกับพ่อครูซะเอ็งไม่ได้ยินหรือพ่อ
พ่อครูเขาบอกแล้วไงว่าเขารักเองเขาอยากจะแต่งงานกับเองอย่างเชิดหน้าชูตาพี่อ่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากเป็นนางรำอยู่อ่ะฉันไม่ได้อยากแต่งงานฉันไม่อยากเป็นเมียหัวหน้าคณะแต่ถ้าฉันจะแต่งงานนะฉันต้องมีผัวที่ดีกว่านี้อ่ะฉันมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะพี่หอมแล้วเอ็งจะไปเอาใครฮะพ่อครูน่ะเขาดีขนาดไหนเอ็งไม่ได้ยินหรือพ่อครูน่ะเขารักเองจริงต่อให้เอ็งหน้าเป็นแผลอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมจะแต่งงานกับเอ็งโดยไม่รังเกียจรังงอนพูดก็พูดเถอะวะข้าไม่อยากจะด่านะหน้าเอ็งบากอย่างเงี้ยแล้วใครจะแลฮะแล้วอย่างพ่อครูช่องดีขนาดไหนแล้วแล้วยังจะเอาอะไรอีกข้าวกินปลาซะหน่อยเถอะวะหรือไม่ก็ออกมาเดินเล่นนอกห้องบ้างเดี๋ยวอยู่ในนั้นก็แห้งตายกันพอดีไม่กินฉันไม่ออกไปไหนข้างนั้นอะอย่างน้อยอะเอ็งก็เปิดประตูให้ข้าดูแผลหน่อยนี่มันก็ผ่านไปหลายวันละป่านเนี้ยแผลคงจะแห้งตกสะเก็ดแล้วล่ะไม่ให้ดูฟองจันเอ้ยอย่างน้อยอะเอ็งก็เปิดประตูให้ข้าดูแผลหน่อยนะอย่าให้ข้าเป็นห่วงเอ็งมากกว่านี้เลยฟองจันเย่มาจะเย่เย่หูเย่หูจงเย่